เป็นไงคะลูกค้าชอบหนีบผมเองชอบหนีบชอบทำลายผมเองกลายเป็นว่าเป็นไงครับคอลลาเจนเส้นผมมันโดนบีบเวลามาดัดความสปริงมันจะไม่มีนะคะและนี่คือเป็นการตัดผมด้วยใช้มีดโกนนะคะเห็นภาพชัดเจนเนาะเมื่อไหร่ที่เราใช้มีดโกนไปเลยคะมันก็โดนหักไปก็จะทำให้เส้นผมเราเกิดการฉีกขาดซึ่งไม่เท่ากันแล้วก็เบานะคะทีนี้มาดูอีกทีหนึ่งเส้นผมของคนเรานะคะ1เส้นตัดตามขวางและ2ด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะตามขวางและ2ด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะเราก็จะเห็นเส้นใยของเส้นผมนะคะชั้นนอกสุดก็คือชั้นนี้คิติคอลข้างนอกสุดแต่ชั้นในสุดก็คือเนื้อผมเขาเรียกว่าชั้นคอเทคชั้นคอเทคจะมีอะไรคะเส้นใยต่างๆมากมายนะคะอย่างที่บอกว่าจะมีใยอะไรคะใยซัลเฟอร์บอลก็คือเป็นใยที่เวลาเราทำเคมีจะโดนทำลายนะคะพูดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ที่ไดซัลไฟด์โดนทำลายปุ๊บมันก็จะแยกออกมาเดี๋ยวพี่นันใช้เห็นภาพนะคะพอมันแยกออกมามันถูกตัดขาดด้วยอะไรจากเคมีมันไม่มีโปรดักต์ตัวไหนไปต่อพันธะตรงนี้ได้นอกจากโอลาเพกนะคะทำไมโอลาเพกมันถึงเข้าไปถึงแกนในเส้นผมนะคะอย่างพี่แรมบอกว่าตัวนี้เส้นใยต่างๆก็คือชั้นคอเทคเห็นไหมคะชั้นคอเทคก็จะมีเส้นใยอยู่นะคะพอเส้นใยมันถูกฉีกขาดปุ๊บเป็นไงเอ่ยพันธะมันแยกออกจากกันไม่มีตัวไหนไม่มีทรีทเมนต์ตัวไหนไปต่อไม่มีโปรตีนตัวไหนไปต่อไม่มีคอลลาเจนตัวไหนไปต่อไม่มีคอลลาเจนเนอร์ตัวไหนไปต่อยกเว้นโอลาเพกเท่านั้นที่เข้าไปต่อใยซัลไฟบอลให้กับเส้นผมนะคะอันนี้มองเห็นภาพไหมคะถ้ามองไม่เห็นภาพเพื่อนจะให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งหน้าจอก็แบบไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลยเหมือนเป็นลายยุ่งมากประมาณนี้ที่ไหนได้ฉันจะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเราจะให้เห็นภาพนะคะอันนี้เป็นภาษาอิตาลีนะอันนี้คือเส้นผมที่เราโดนทำลายนี่เขาสังเกตดูไหมคะเขาจะทำเป็นรูปเหมือนก่อสร้างโครงสร้างของเส้นผมนะคะรอบนอกก็จะเป็นชั้นของคิตโคลนะคะรอบในข้างในจะเป็นชั้นแกนในของเส้นผมคือชั้นคอเทคนะคะอันนี้คือโครงชั้นใยซัลไฟบอลที่เป็นแรมบอกนะคะเวลาเราทำเคมีมันก็จะโดนฉีกขาดโดนตัดออกไปนะคะก็จะแยกออกจากกันนะคะโอลาเพกมีหน้าที่ไปเชื่อมเห็นไหมคะสีแดงๆมีหน้าที่ไปเชื่อมเส้นใยต่างๆนะคะก็คือเส้นใยซัลไฟบอลไปต่อบ่อนนั่นเองไปซ่อมนะคะไปซ่อมที่กลุ่ม2เขาบอกว่า number 1ที่เขาบอกว่าโอลาเพกทำให้ผมแข็งแรงนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะไดผมได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นแข็งแรงขึ้นมองเห็นภาพชัดเจนไหมคะถ้าเห็นภาพไม่ชัดเจนเดี๋ยวพี่นันจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้นะคะเมื่อกี้นี้เป็นไงคะอันนี้คือเส้นผม1เส้นของคนเราใช่ไหมคะจะมีชั้นคิติคอลแล้วก็คอเทคอยู่ข้างในนะคะนี่คือเส้นใยซัลไฟบอลที่พี่แรมบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราโดนทำเคมีเขาจะโดนถูกแยกออกจากกันตัดออกจากกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเคมีจากไหนคะจากดัดจากยืดจากฟอกนี่ยิ่งเป็นตัวทำลายมากเลยฟอกไฮไลท์หรือทำสีปกตินะคะใยซัลไฟบอลตัวนี้จะถูกตัดออกเขาเรียกว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นใยไฮโดรเจนเมื่อแยกออกจากกันเสร็จปุ๊บนะคะตัวโอลาเพกเบอร์1เบอร์2เบอร์3หน้าที่ของเขาคือไปซ่อมก็คือไปต่อเส้นใยต่างๆซึ่งพวกผลิตภัณฑ์อย่างอื่นไม่สามารถทำได้พวกมาร์กไม่ทำได้คอนดิชเนอร์ไม่สามารถทำได้เพราะว่าตัวคอนดิชเนอร์มาร์กมันจะทำงานแค่ภายนอกเส้นผมตรงบริเวณนี้แล้วเข้าไปข้างในแค่เล็กน้อยแต่ไม่สามารถไปซ่อมบอนได้ฉะนั้นโอลาเพกข้อดีของเขาคือทำออกมาแล้วผมแข็งแรงทันทีอย่างที่เพื่อนบอกว่านะคะทำเสร็จปุ๊บคุณจะรู้สึกว่าผมคุณแข็งแรงขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้ผมนุ่มนะคะโอลาเพกไม่ได้ทำให้ผมนุ่มลื่นนะต้องบอกไว้ก่อนเวลาทำโอลาเพกเส้นผมคุณจะแข็งแรงขึ้นเมื่อไหร่ที่ใช้โอลาเพกเราจะแนะนำให้ใช้คอนดิชเนอร์ตามสังเกตดูไหมคะที่เราจะแนะนำตัวโมเลกุลออยล์มาไว้ด้วยนะคะเมื่อไหร่ทำโอลาเพกเสร็จปุ๊บทำเซอร์วิสไหนเมนูไหนเราต้องตามด้วยคอนดิชเนอร์ทุกครั้งแล้วผมคุณจะนุ่มทันทีนะคะสิ่งสำคัญโอลาเพกจะให้ผมทันทีให้ผลลัพธ์ทันทีคือเห็นผลทันทีมันจะไม่เหมือนคอนดิชเนอร์รู้สึกได้นิ่มลื่นแต่พอไปสระเป็นไงคะหลุดไปตามแชมพูที่คุณสระ
โอลาเพกนะคะเขาเคลมบอกว่าจะอยู่จนกว่าเราจะทำเคมีครั้งต่อไปเมื่อไหร่ที่เราทำโอลาเพกถ้าเราไม่ทำเคมีเลยแต่ถ้าเราไปหนีบไปโดนความร้อนมันอาจจะมีการสูญหายไปเล็กน้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณทำเคมีใยซัลไฟบอลก็จะถูกตัดขาดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่ต่อด้วยโอลาเพกผมคุณก็ไม่แข็งแรงขึ้นนึกภาพออกไหมคะฉะนั้นโอลาเพกคุณสามารถทำได้หลังจากทำเคมีก่อนทำเคมีก็ได้อันนี้งงไหมคะตรงนี้ไม่งงแล้วเนาะมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะอันนี้พี่แล้วไม่ดูภาพนะคะภาพก่อนทำโอลาเพกเห็นไหมคะเย็นมากแต่ละภาพพอทำออกมาแล้วนุ่มแข็งแรงนะคะที่สำคัญเส้นผมดูเรียงเส้นนะมั่นใจได้เลยนะคะเวลาทำโอลาเพกตั้งแต่พี่แล้วมาอยู่พี่แล้วแบบเทสหลายศีรษะมากแล้วก็อยากทำกับลูกค้าแล้วก็ทำแบบกับเคมีคนที่ผมเย็นๆมากๆรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่พี่เราทำฮาร์ดเฮดก็คือเครื่องหนึ่งทำทรีทเมนต์ที่มาเข้มข้นเลยเอาเข้มข้นที่สุดเลยและอีกข้างหนึ่งที่เราทำโอลาเพกผลลัพธ์ที่ได้คือผมที่ทำโอลาเพกเส้นผมคุณจะเรียงเส้นและแข็งแรงขึ้นแต่ทำมาร์คผมนุ่มรื่นแต่เวลาสระตรงมาร์คตรงเนี้ยผมมันจะแบบเบาและชี้ขึ้นคือพูดง่ายๆว่าความลื่นอะไรหายแต่โอลาเพกยังเน้นความแข็งแรงอยู่นะคะฉะนั้นเวลาผลลัพธ์ที่ได้ลูกค้าอย่างผมพี่แรมเนี่ยทำเคมีบ่อยแต่พี่แรมจับเนี่ยพี่แรมจะรู้สึกได้ดีว่าผมพี่แรมแข็งแรงขึ้นตั้งแต่พี่แรมมาอยู่พี่แรมก็ใช้โอลาเพกประมาณ3-4 รอบแล้วนะคะก็จะทำให้พวกเส้นผมเราแบบทำเคมีบ่อยๆทำฟอกบ่อยๆทำสีบ่อยๆมันก็ไม่ทำให้ผมเราช้ำขึ้นและที่สำคัญสีผมติดอยู่กับเรานานมากขึ้นนะคะแต่ผมพี่ต้อยก็ทำบ่อยแต่พี่ต้อยจะทำใช้เคลาตินหลังๆใช้เคลาตินอันนี้เห็นภาพขึ้นมากขึ้นนะคะฝั่งนี้เป็นเส้นผมที่พี่แรมอธิบายให้ฟังนะคะฝั่งนี้คือเราไม่ได้ทำโอลาเพกเลยแต่ฝั่งนี้คือเราทำโอลาเพกผสมเข้าไปด้วยฝั่งนี้คือเป็นการทำสีที่ไม่ได้ใช้โอลาเพกเลื่อนใช่ไหมมันจะบอกไว้เลยนะคะเนี่ยมันจะบอกไว้เลยฝั่งที่ใช้กับฝั่งที่ไม่ได้ใช้นะคะเดี๋ยวพี่แรมให้ดูหลายๆภาพอีกนิดนึงนะคะถ้าดูอย่างนี้นะคะถ้าอยู่อย่างนี้โครงสร้างเส้นผมของเรานะคะถ้าเป็นทรีทเมนต์หรือว่าคาราตินหรือว่าเป็นมาร์กหรือว่าเป็นอะไรที่เข้มข้นที่เราคิดว่าเข้มข้นที่สุดนั่นแหละแม้กระทั่งโมเลกุลออยล์เองก็ทำงานได้แค่รอบนอกเส้นผมแล้วเข้ามาแค่นิดหน่อยเองไม่สามารถไปต่อใยซัลไฟบอลได้ฉะนั้นตัวที่สำคัญที่สุดคือโอลาเพกเท่านั้นที่สามารถต่อใยซัลไฟให้กับเราได้ให้ผมเราแข็งแรงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เห็นภาพอีกเนาะทำโอลาเพกแล้วทำสีผมที่เป็นสีบรอนซ์นะคะทีนี้พี่แรมอยากให้เข้ามาใกล้ๆนิดนึงพี่แรมจะบอกสูตรในเรื่องของการทำนะคะเพราะว่าสูตรเราจะลดลงนะคะเข้ามานิดนึงพี่แรมใช้เสียงเยอะแล้วมันตะโกนก็มารวมกันโอเคนะคะตัวโอลาเพกนะคะสังเกตดูไหมว่าเมนูแต่ละเมนูเขามีกี่เซอร์วิสคะ1เซอร์วิส2เซอร์วิส3เซอร์วิส4เซอร์วิส5เซอร์วิสฉะนั้นตัวโอลาเพก5เซอร์วิสเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะอย่างเราบอกว่าทุกๆกลุ่มจะบอกว่าสามารถที่จะดูแลซ่อมบำรุงได้ปกตินะคะแน่นอนเลยว่าตัวนี้เขาเรียกว่า stand alone service คำว่า stand alone service คือเป็นการทำซ่อมปกติก็คือพูดง่ายๆอย่างตุ้มเนี่ยตุ้มทำสีมาแล้วสักประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า2 เดือนตุ้มผมเริ่มแห้งแล้วตุ้มบอกว่าไม่อยากทำสีที่แรกแต่ว่าตุ้มอยากซ่อมโอลาเพกอย่างเดียวให้ผมตัวเองแข็งแรงก็สามารถใช้สูตรนี้ได้หรือสูตรนี้สามารถที่จะทำเคมีก่อนแล้วก็มาซ่อมทีหลังได้หรือสูตรนี้สามารถทำก่อนทำเคมีได้อย่างผมดัดอย่างของตุ้มเนี่ยตุ้มบอกว่าอยากดัดเหลือเกินแต่ตุ้มไม่พร้อมที่จะดัดเพราะผมตัวเองยังไม่แข็งแรงถ้าไปทำทรีทเมนต์ปกติแน่นอนรอนผมก็ยังไม่ขึ้นเขาก็เลยสามารถที่ใช้ตัวเนี้ย stand alone service เนี่ยซ่อมก่อนที่จะดัดให้ลูกค้าได้สรุปก็คือ service stand alone สามารถซ่อมดูแลเส้นผมก่อนทำเคมีและหลังเคมีได้หรือเป็นเซอร์วิสปกติได้คำว่า stand alone คือเซอร์วิสปกติเหมือนการทำทรีทเมนต์ปกตินี่แหละแต่
โอลาเพกหน้าที่ไม่ใช่ทรีทเมนต์ฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวต่อที่ใยซัลไฟบอลเขาให้แข็งแรงขึ้นนะคะ สูตรคืออะไรเอ่ยปกติแล้วสูตรก็คือปกติเราสระผมไหมคะไม่สระค่ะถ้าทำตัวโอลาเพกนะคะถ้าลูกค้าไม่ได้ใส่น้ำมันมาไม่ได้ใส่แว็กมาไม่ได้ใส่แบบมูสอะไรที่หนักๆมาไม่ต้องสระนะคะใครสามารถที่จะบอกสูตรนี้ได้เดี๋ยวให้รางวัลสแตนด์อะโลนใส่น้ำ90น้ำ90ตามนะคะอันนี้30อันนั้น15รวมกันเป็น90โอลาเพกอันนี้เท่าไหร่อันนี้1.5เต็มหลอดเต็มหลอดเท่าไหร่30มันจะชัดเมื่อกี้น้ำถูกแล้วน้ำ15มลนี่15 ml เพื่อนบอกแล้ว15 ml เดี๋ยวให้รางวัลอะไรสรุปอะไรคะไม่เป็นไรกดให้ครึ่งขวดไม่เป็นไรกบเอาไปครึ่งขวดกล้าที่จะแสดงออก2กล้าที่จะพูดให้เพื่อนฟังว่าใช้15 ml แต่30ไม่ใช่นะเอาไปไหนล่ะตัวนี้สรุปนะคะเมื่อไหร่เราทำสแตนด์อะโลนให้เราใส่น้ำไป90 ml แล้วใส่ตัวโอลาเพกเบอร์1 15 ml นะคะผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าเมื่อไหร่คนผมสั้นล่ะผมไม่ได้ยาวมากกับผมพี่แลนเนี่ยลดปริมาณลงนะคะก็คือครึ่งหนึ่งไม่งงนะถ้าลูกค้าไม่ได้สระผมลูกค้าไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ได้ใส่เจลไม่ได้ใส่แว็กก็คือสามารถที่ใส่แล้วก็โฉลมได้เลยโอลาเพกเมื่อไหร่ที่เราผสมกับน้ำแล้วนะคะสามารถทิ้งไว้อยู่ได้1 เดือนโดยไม่เสียกรณีที่เราใส่เข้าไปแล้วบางทีมันเกินมันเหลือเราสามารถเก็บไว้นะคะเก็บไว้แล้วปิดจุกไว้นิดนึงเก็บไว้1 เดือนโดยไม่เสียสามารถทำต่อไปได้อีกหัว2 หัวแล้วแต่เรานะคะไม่งงนะหลังจากนั้นแล้วนะคะพอใส่โอลาเพกทิ้งไว้กี่นาทีผมพูดต่อ10 นาทีค่ะโอลาเพกสามารถทิ้งไว้กี่นาทีคะ10 ถึง 5 นาทีแต่ถ้าลูกค้ามีเวลาทิ้งไว้10 นาทีได้ไหมคะได้ไม่ผิดนะคะลูกค้าสามารถทิ้งไว้ถึง5 ถึง 10 นาทีได้กรณีที่ลูกค้ามีเวลาที่จะนอนทำให้เราแบบสบายแล้วหลังจากนั้นเป็นไงคะตามด้วยเบอร์ 2ล้างออกไหมไม่ล้างนะคะตามด้วยเบอร์ 2ก็คือเบอร์นี้นะคะเบอร์ 2เบอร์นี้แล้วทีนี้เรามีเบอร์ 2เบอร์นี้ด้วยเป็นโปรโมชั่นนี่ขวดใหญ่มากไซส์บิ๊กมากขวดนี้ราคามูลค่า 8,000 บาทนะแต่เป็นโปรโมชั่นที่แถมให้ต่อชุดหนึ่งนะตัวนี้นะคะพอใส่เบอร์ 2เสร็จปุ๊บทิ้งไว้กี่นาทีคะ10 ถึง 20 นาที และหลังจากนั้นล้างเบอร์ 2ออกตามด้วยอะไรตามด้วยอะไรเอ่ยสระด้วยแชมพูตามด้วยคอนดิชเนอร์นะคะหรือถ้าคนไหนผมเสียมากใช้มาร์กได้นะคะไม่ผิดนะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะและหลังจากนั้นลูกค้าอยากจะดูแลบำรุงเต็มที่เราสามารถใช้อะไรคะตัวออยล์ใส่ก่อนใดให้ลูกค้าได้นะคะนี่คือสเต็ปของสแตนด์อะโลนก็คือพูดง่ายๆเป็นตัวซ่อมเซอร์วิสซ่อมให้กับลูกค้าก่อนและทำเคมีได้หรือการซ่อมปกติได้อันนี้ไม่งงเนาะเซอร์วิสนี้นะคะส่วนเซอร์วิสที่2นะคะเขาเรียกว่างานฟอกเราทำบ่อยไหมคะอัตราส่วนลดลงนะคะงานฟอกปกติงานฟอกอัตราส่วนจะเยอะกว่านี้ประมาณ 7.5 นะคะแต่งานฟอกของเราเห็นไหมคะเราจะใช้ผงฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ผิดนะคะเพราะว่าตัวโอลาเพกสามารถเข้ากับเคมีทุกยี่ห้อทุกตัวเลยนี่คือข้อดีของเขาเพราะเขาเป็นน้ำพอเขาเป็นน้ำปุ๊บก็สามารถเข้าเคมีทุกยี่ห้อเลยมันจะไม่เหมือนบางตัวนะคะแต่ตัวนี้คือพูดง่ายๆเลยว่าเราทำฟอกเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นสีของเบลบอนนะคะพอฟอกเสร็จปุ๊บเราใส่โอลาเพกเบอร์ 1เท่าไหร่เอ่ยถ้าเราใส่ผงฟอกเท่าไหร่คะ30 ถึง 60 กรัมให้เราใส่โอลาเพกเบอร์ 1เท่าไหร่เอ่ย3.75น้อยลงนะสมัยก่อนเป็น 7.5 นะคะแต่ตอนนี้อัตราส่วนลดลงทำไมถึงลดลงข้อดีคือเราไม่ต้องเพิ่มเวลาเพิ่มขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องเพิ่มไฮโดรเจนปกติถ้าเป็นสูตรเก่าเราจะบอกว่าอะไรคะเพิ่มเวลาเยอะขึ้นและเพิ่มไฮโดรเจนจากใช้ 6% ให้เป็น 9 แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะคะลืมสูตรเก่าไปเลยนะคะลืมสูตรเก่าไปเลยตัวนี้จะเน้นให้ใช้ผงฟอก30 ถึง 60 กรัมให้ใช้โอลาเพกเบอร์ 1 3.75 โดยไม่ต้องเพิ่มไฮโดรเจนและไม่ต้องเพิ่มเวลาแต่ถ้าลูกค้าใส่น้อยกว่า30 กรัมล่ะคะใส่แค่นิดเดียวเองนะไม่ได้เยอะเลยนะคะถ้าลูกค้าใส่น้อย30แค่นี้เองแค่ขีดนี้เองเห็นไหมคะวิธีการผสมงงไหมคะให้เราผสมผงฟอกกับไฮโดรเจนก่อนคนให้เป็นเนื้อเดียวกันและหลังจากนั้นเราค่อยเทโอลาเพกลงไปที่ถ้วยแล้วคนให้เป็นเนื้ออีกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตัวนี้เมื่อไหร่ที่เราใช้ฟอกให้ใส่ทุกครั้งนะคะ ปกติเราฟอกกี่ครั้งคะเวลาจะทำสีหมอกสีเงินสีเทาแล้วทำ แล้วแต่ สอง ค่ะ รอบ แล้วแต่รอบแล้ว สองรอบสามรอบ ขั้นต่ำก็2 รอบ สองรอบแล้วก็ใส่โอลาเพกทุกครั้งเลยนะคะผมจะได้แข็งแรง ไม่ต้องขี้เหนียวเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าปริมาณมันลดลงละมันไม่เยอะเหมือนเดิมละอันนี้คือต่อผงฟอก30นะคะ30แค่นี้เองนะคะฉะนั้นเวลาที่เราฟอกเสร็จปุ๊บล้างผงฟอกเสร็จเราตามด้วยเบอร์2เลยไหมคะตามด้วยเบอร์2เหมือนเดิมนะคะพอตามด้วยเบอร์2ทิ้งไว้กี่นาทีคะถ้าลูกค้าบอกว่าอยากทำสีล่ะก็คือพูดง่ายๆถ้าลูกค้าอยากทำสีให้เราจบที่สเต็ป2คือฟอกเสร็จล้างออกให้สะอาดแล้วก็มาทำสีต่อแล้วค่อยมาทำด้วยเบอร์2นะคะงงไหมคะฟอกเสร็จปุ๊บให้จบเลยล้างผงฟอกออกทำสีใหม่ใส่เบอร์2เข้าไปหลังจากที่เราล้างสีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นลงแชมพูอีกครั้งหนึ่งไหมคะลงแชมพูครีมนวดแล้วก็ตามด้วยโมเลกุลออยล์เหมือนเดิมนะคะแค่ว่าสเต็ปมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเวลาเราฟอกเสร็จปุ๊บล้างผงฟอกออกให้สะอาดแล้วก็มาทำสีพอทำสีแล้วก็ถึงใช้เบอร์2ค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นเบอร์3อย่าลืมแนะนำกลับบ้านด้วยนะคะเบอร์3ทุกครั้งเลยรักษาต่อเนื่องนะคะงานฟอกงงไหมคะงานฟอกไม่งงเนาะงานนี้สามารถทำไฮไลท์ก็ได้นะคะสูตรนี้ทำไฮไลท์ได้ด้วยนะคะเวลาที่เราผสมไฮไลท์อยู่ในฟลอยด์มันก็ทำงานได้ดีนะคะที่สำคัญผมไม่เสียด้วยนะตัวนี้งานนี้สามารถใช้กับผมฟอกได้ ส่วนงานดัดล่ะคะด้วยที่งานสีฟอกเสร็จแล้วก็สีแล้วก็ผสมในสีได้ใช่ผสมในสีได้อัตราส่วนยังไงอยากแจกทำยังไงคะงานสีนะตอบสีหนึ่งหลอดเท่าไหร่1.87ใครตอบตกลงใครตอบสเต็ปต่อไป 1.87ใครตอบใครก็ได้ แล้วทำไงต่อผสมในเนื้อสีแล้วทำไงต่อ แล้วก็ แล้วก็ทำ คนให้เข้ากัน ผสมสีไปก่อน ผสมสีไปก่อนใช่ต้องเป็นสเต็ปนะคนสีก่อนแล้วค่อยใส่สีไปก่อนแสดงว่าหลากหลายละโอเค แสดงว่าหลากหลายละผสมสีไปก่อนอัตราส่วนนะคะ สี60 ml จะใส่ของเวลล่าลอรีออลอะไรได้หมดเลยค่ะทุกเคมีเลยเราไม่ว่าเราไม่ถือกันเพราะว่าเราเป็นเคมีที่เข้าได้ทุกยี่ห้อนะคะก็คือตัวพี่แรมนี่แหละเข้าได้ทุกยี่ห้อ คุณเล่นนะคะโอลาเพกมันเป็นน้ำฉะนั้นมันสามารถเข้าได้ทุกยี่ห้อนะคะเราใส่60ส่วนใส่นิดเดียวเองเห็นไหมคะเนี่ยเหมือนที่พี่แรมอีกมาเลยเนี่ยต่อสี60 ml จึ๊บลงไปนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าลูกค้าบอกว่าใส่น้อยกว่าก็คือพูดง่ายๆวันนี้เราเติมโคนลูกค้าแค่ผมขาวนิดหน่อย30 ml เราใส่แค่หนึ่งก็คือนิดเดียวเองเหมือนน้ำจิ้มอ่ะฉะนั้นเวลาที่เราทำโอลาเพกมันไม่ได้เพิ่มราคาเราขึ้นเลยต้นทุนจะบอกว่าเดี๋ยวให้พี่ต้อยอันดับเล่าให้ฟังต้นทุนมันถูกมากนะคะถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะแล้วหลังจากนั้นตามด้วยอะไรคะล้างออกตามด้วยเบอร์2เหมือนเดิมแล้วก็เบอร์2อย่าลืมนะคะต้องสระแล้วก็ใส่คอนดิชเนอร์ทุกครั้งนะคะไม่งั้นผมมันจะไม่นุ่มอย่างที่เราพรีเซนต์ไว้นะคะเพราะว่าถ้าผมมันแข็งแรงนะคะอะไรนะคะไม่ใส่เบอร์2ล้างสีออกไม่ใส่เบอร์2เราจะใส่แต่ข้ามขั้นไม่ใส่เบอร์2เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าเบอร์1หน้าที่ของเขาเป็นตัวซ่อมนะคะเบอร์2ไม่ได้เยอะเบอร์2แต่เดิมสีอันนี้เรามันต้องนอกรอบแล้วมันนอกรอบเดี๋ยวเราไปคุยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่ใส่เบอร์2นะจริงๆแล้วคือหน้าที่เดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อนหน้าที่ของเบอร์1คือเป็นตัวซ่อมพันธะยาสเตอร์บอลข้างในนะคะตัวเบอร์1บางทีเราซ่อมไปละอาจจะซ่อมได้ไม่หมดคือเก็บงานไม่หมดนะเพราะเราผสมในเนื้อสีใช่ไหมคะหลังจากนั้นเบอร์2เขาจะตามเข้าไปเก็บงานอีกครั้งหนึ่งไปช่วยอีกทีหนึ่งนะคะไปต่ออีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญตัวนี้มันเป็นโลชั่นมันจะช่วยปิดเก็บผมได้ดีฉะนั้นเบอร์2มีความสำคัญไหมสำคัญมากพอๆกับเบอร์1นะคะพอๆกับเบอร์1ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเบอร์1เข้าไปซ่อมบางทีอาจจะมีจุดหลุดก็เรียกว่าอะไรคะซ่อมได้หมดเพราะว่าผสมในเนื้อสีอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่เบอร์2เข้าไปทำงานอีกครั้งหนึ่งเข้าไปทำอีกครั้งส่วนที่ไม่ได้ซ่อมแล้วก็ช่วยทำให้เก็บผมมันปิดอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเบอร์2เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะมันคือโอลาเพกเหมือนกันมันไม่ใช่ทรีทเมนต์นะคะเห็นแล้วเป็นอย่างนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ไปใช้ทรีทเมนต์อย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่นะคะตัวนี้ก็คือเป็นต่อใยซัลไฟบอลเหมือนกันเป็นต่อบอลเหมือนกันนะคะฉะนั้นมีความสำคัญไหมมีความสำคัญพอๆกับเบอร์1นะคะยกเว้นเบอร์3เท่านั้นที่เราจะแนะนำให้ลูกค้าใช้สัปดาห์ละครั้ง
นะคะขวดหนึ่งใช้ได้กี่ครั้งคะ หลายครั้ง ก็มันเข้มข้นมากจริงๆ แล้วสูตรที่เขาบอกคนนอกที่เขาบอกมาเขาบอกว่าถ้าผมประมาณนี้ใส่ได้ประมาณ4 ครั้งก็คือเดือนหนึ่งแต่จริงๆพอลูกค้าเอาไปใช้จริงๆแล้วเขามันเข้มข้นมากฉะนั้นเวลาใช้เขาใช้ไม่ได้เยอะเพราะว่าผมเราแข็งแรงอยู่แล้วเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันเหมือนผมเราอิ่มอยู่แล้วอ่ะผมเราแข็งแรงอยู่แล้วมันแค่ใส่แค่นิดหน่อยมันก็โอเคละนะคะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าบอกว่าไม่ใส่ตรงนี้ได้ไหมใช้ตัวนี้ก็พอแล้วอยู่ในร้านตัวนี้ไม่ต้องซื้อกลับบ้านไปหรอกใช่มันต่อเนื่องและที่สำคัญถ้าลูกค้าอยากจะทำเคมีครั้งต่อไปลูกค้าก็ไม่ใช่ผมเยินมาหาเราอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้เอาลูกค้าดูแลคนนี้อยู่อย่างต่อเนื่องและสำคัญผมเขาดูแลและที่สำคัญผมต้องเขาเรียกว่าอะไรผมที่เขาดูสวยงามอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ผมเสียไม่ได้ผมเยินมาหาเรานะคะเหมือนคุณหมอนะเวลาไปหาหมอที่มันจะมีจัดยากลับบ้านต้องให้กับลูกค้าเวลารักษาหน้านะคะอันเดียวกันคอนเซ็ปต์เดียวกันค่ะอันนี้งงไหมคะสีงงไหมสีไม่งงเนาะยืดล่ะปกติใช้ไหมคะยืดไม่ค่อยได้ใช้แล้วหรอคะจริงๆแล้วโอลาเพกเราสามารถผสมในยืดได้เลยเบอร์ 1นะคะปกติเราใช้ครีมยืดของอะไรคะเราเอาไปเป็นตัวเอสเปนโซ่ใช่ไหมคะเราผสมในตัวที่เนื้อครีมเขาได้เลยเวลาผมได้ลูกค้าแบบเดือนมาที่โทษนะคะประมาณนี้นะที่โทษนะคะผมประมาณนี้ผ่านการยืดมาแล้วโคนประมาณนี้ผมขึ้นมาใหม่ผมก็ยังแข็งแรงอยู่ตัวที่เป็นตัวเนี้ยเราสามารถที่จะไปซ่อมผมที่คุณให้เขาได้ฉะนั้นเวลาที่เราผสมในครีมยืดมันก็จะทำให้เจือจางทำให้ตัวยามันเจือจางลงสำหรับผมที่เสียมากๆผมก็จะได้ฟื้นตัวได้เร็วฉะนั้นเวลาที่ยืดสำคัญไหมสำคัญนะปกติเราจะใช้คอนดิชเนอร์ถูกไหมคะปกติก็ทั่วไปถ้าไม่มีโอลาเพกเราจะบอกใส่คอนดิชเนอร์ก็ได้แต่คอนดิชเนอร์มันแค่ทำให้ผมแบบเจือจางก็จริงมันทำให้ผมเรียบรื่นก็จริงแต่ไม่ได้ทำให้ผมแข็งแรงไม่ได้ไปต่อบบอลให้กับเส้นผมฉะนั้นโอลาเพกเขาจะเข้าไปต่อบอลด้วยยืดก็ทำหน้าที่ยืดไปตัวโอลาเพกก็ไปทำหน้าที่ของเขาไปนะฉะนั้นมีความสำคัญไหมสำคัญเนาะแล้วหลังจากนั้นต่อด้วยอะไรคะอัตราส่วนเหมือนเดิมไม่ได้เยอะนะคะ60 กับ 1.75 นะคะไม่ได้เยอะเลยไม่โทษทีไม่ใช่ 1.75 ยืด 60 นะคะตัวนี้ใส่ประมาณ 7.5 จะเป็นสูตรเก่าอยู่ตัวนี้ 7.5 นะคะและหลังจากนั้นก็หลังจากยืดเสร็จก็ตามด้วยเบอร์ 2 เหมือนเดิมนะคะพอเบอร์ 2 เสร็จปุ๊บทิ้งเวลา 10-20 นาทีแล้วก็ตามด้วยแชมพูคอนดิชเนอร์แล้วก็ตัวออยล์นะคะอันนี้ยืดมีปัญหาไหมคะไม่มีเขาไม่ค่อยได้ทำได้ครับไม่ค่อยได้ทำลองทำดูนะถ้าลูกค้าแสดงว่าความนิยมของยืดลูกค้า